การเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดเป็นสิ่งที่คนพลัดถิ่นหลายคนใฝ่ฝันเพราะถ้าเลือกได้ก็จะไม่ยอมไปห่างไกลบ้านไกลพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนแต่นี่ทางเลือกของคนเรามีไม่มากหรือแทบจะไม่มีเอาซะเลยดังนั้นการไปทำงานเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคนต่างจังหวัดจึงกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วครับด้วยระยะทางที่ไกลโขเลยทีเดียวเวลาเดินทางกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนจึงต้องมีการเดินทางตอนกลางคืนบ้างล่ะดังนั้นเหตุการณ์ที่คนเดินทางตอนกลางคืนอาจจะเจอก็คือผีหรือวิญญาณซึ่งคนที่ไม่เคยเจอก็จะบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลอยากจะเจอแต่คนที่เคยเจอกับตัวก็จะบอกว่ามีจริงเพราะเจอกับตัวมาแล้วดังนั้นที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่ทองนามสมมุตินะครับได้เล่าให้ผมฟังตอนเดินทางกลับบ้านตอนเทศกาลหยุดยาวของปีหนึ่งซึ่งพอผมได้ฟังแล้วก็รีบมาเล่าเลยครับเป็นเรื่องที่เมื่อได้ฟังแล้วจะมีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นมาในหัวสมองของผมเลยพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับก่อนเทศกาลปีใหม่5 วันพี่ทองและเพื่อนสนิทอีกคนชื่ออาร์มสองเกลอเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันในชนบทของภาคอีสานเทศกาลหยุดยาวทีไรทั้งสองก็จะกลับบ้านด้วยกันทุกทีปีนี้ก็เหมือนกันครับทั้งสองก็ขับรถปิกอัพรุ่น4 ประตูคันงามที่พี่ทองได้พยายามเก็บหอมรอมริบเก็บเงินผ่อนจนใกล้จะหมดงวดแล้วเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชนบทเมื่อถึงเทศกาลทีไรทั้งสองก็จะมีความสุขหัวใจพองโตทุกครั้งที่จะได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของตัวเองระหว่างทางที่จอดรถพักทั้งสองก็จะหาซื้อของต้อนของฝากไปฝากพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ต่างจังหวัดเมื่อได้ของตามที่ต้องการแล้วทั้งสองเกลอก็ขึ้นรถเพื่อจะเดินทางต่อแต่ขณะที่กำลังออกรถเพื่อจะมุ่งสู่ถนนหลวงเพื่อเดินทางกลับบ้านนั้นพี่ทองก็ต้องเบรกจนหัวทิ่มหัวตำเพราะมีเด็กวัยรุ่นผู้ชายเดินออกมาขวางหน้ารถเลยครับถ้าเบรกไม่ทันเจ้าหมอนั่นจะต้องลงไปนอนคุยกับพื้นคอนกรีตของถนนอย่างแน่นอนครับทั้งสองกดกระจกลงอย่างรวดเร็วหมายจะด่าให้ไอ้หนุ่มน้อยนั้นแสบสันโทษฐานที่เดินไม่ดูตาม้าตารถแต่พี่ทองกดกระจกลงแล้วเงยหน้าขึ้นมองก็ต้องตกใจเพราะเจ้าหนุ่มน้อยนั่นมายืนอยู่ข้างประตูคนขับตอนไหนก็ไม่รู้พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้พี่ทองกับพี่อาร์มแล้วก็พูดขึ้นว่าพี่ครับผมติดรถไปลงอุดรด้วยได้ไหมครับผมอยากจะกลับบ้านเหลือเกินให้ผมติดรถไปด้วยนะพี่ผมนั่งกระบะท้ายก็ได้ครับพี่ทองมองหน้าหนุ่มน้อยเขาเห็นในตาเศร้าๆของเจ้าหนุ่มวัยรุ่นตอนแรกเขาก็นึกโมโหแต่พอเห็นหน้าเห็นตาเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นนึกสงสารแทนพี่ทองเลยพูดขึ้นว่าเราชื่ออะไรเหรอเจ้าหนุ่มน้อยตอบไปว่าผมชื่อสันครับพี่ทองหันหน้ามามองพี่อาร์มเหมือนจะถามความคิดเห็นแต่ยังเหมือนไม่ได้คำตอบพี่ทองก็หันหน้ามาพูดกับสันว่าขึ้นมาสิพูดจบสันก็เหมือนจะเดินไปข้างรถจะปีนขึ้นไปนั่งบนกระบะแต่พี่ทองก็หันไปร้องบอกว่าขึ้นมานั่งบนเบาะหลังก็ได้สันมองหน้าพี่ทองแล้วก็เดินมาเปิดประตูหลังขึ้นมานั่งพร้อมกับพูดขึ้นว่าขอบคุณครับพี่ขณะที่เขาขึ้นมานั่งบนเบาะหลังตอนที่เขาปิดประตูพี่ทองกับพี่อาร์มมีความรู้สึกว่าประตูหลังรถเหมือนมีเสียงปิด2 ด้านทั้งที่สันขึ้นมาด้านคนขับแต่ทั้งสองได้ยินประตูอีกด้านเหมือนมีคนเปิดและปิดพร้อมกันกับที่สันปิดประตูรถพี่ทองกับพี่อาร์มหันหน้าไปมองประตูอีกฝั่งเกือบพร้อมกันแต่ก็ไม่มีอะไร
เลยคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเองเมื่อสันขึ้นมาบนรถก็ถามชื่อพี่ทั้งสองแล้วก็นั่งเงียบๆไม่ได้พูดคุยอะไรอีกเลยเมื่อขับรถออกมาได้สักพักพี่ทองกับพี่อาร์มก็ได้ยินสันเหมือนคุยอยู่คนเดียวพูดประมาณว่ากูชื่อสันอยู่อุดรพี่ทองหันไปมองหน้าพี่อาร์มแต่ไม่ได้พูดอะไรขับมาได้อีกสักพักพี่ทองก็ได้ยินเสียงพูดมาจากเบาะหลังว่าพี่ปั๊มข้างหน้าแวะหน่อยนะครับพี่ทองก็พยักหน้าเหมือนว่าตัวเองก็อยากจะแวะปั๊มเหมือนกันข้างหน้าประมาณ100 เมตรพี่ทองก็มองเห็นปั๊มน้ำมันยี่ห้อหนึ่งไม่ใหญ่มากแต่ก็พอจะแวะเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาซื้อขนมขบเคี้ยวกินกันได้ขณะที่จะเลี้ยวเข้าทางเข้าปั๊มน้ำมันซึ่งอยู่ห่างไม่ถึง10 เมตรนั่นเองพี่ทองและพี่อาร์มก็มองเห็นรถ10 ล้อที่วิ่งสวนมาอีกทางจู่ๆก็เสียหลักเหยียบเกาะกลางถนนข้ามพุ่งมาถนนอีกฝั่งเป็นฝั่งที่รถของพี่ทองกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มพอดีแล้วพุ่งตกลงไปข้างทางห่างจากรถของพี่ทองที่กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันนั้นไม่ถึง15 เมตรพี่ทองและพี่อาร์มเผลอร้องเฮ้ยออกมาพร้อมกันพร้อมกับแตะเบรกจนรถจอดนิ่งสนิทเลยปรากฏว่า10 ล้อหลับในทำให้รถแหกข้ามเกาะกลางถนนล้มตะแคงอยู่อีกฝั่งหนึ่งโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรถ้าไอ้สันไม่อยากเข้าห้องน้ำก็อาจจะประสานงานกับรถของพี่ทองพอดิบพอดีแน่ๆอาจจะมีเจ็บหรือตายกันบ้างล่ะเมื่อทำธุระกันเสร็จแล้วพี่ทองก็เรียกทุกคนไปว่าไปกันเถอะขับไปได้สักพักเข้าเขตของจังหวัดอุดรแล้วสันก็เหมือนกับว่าคุยอะไรแว่วๆเหมือนคุยคนเดียวพี่ทองกับพี่อาร์มมองหน้ากันเริ่มคิดว่าสันคงสติไม่ค่อยดีหรือเปล่าเห็นคุยอยู่คนเดียวหลายรอบละตอนนั้นเป็นเวลาตี 4พอดีอีก15 โลก็จะถึงตัวจังหวัดอุดรพี่ทองเลยถามสันขึ้นว่าบ้านอยู่ตรงไหนล่ะไอ้น้องให้พี่แวะไปส่งไหมสันก็ตอบพี่ทองไปว่าบ้านผมติดรายทางพอดีครับพี่จะไปสกลผ่านบ้านผมพอดีครับแต่ไอโกบ้านมันอยู่ข้างหน้าอีก3 โลก็จะถึงบ้านมันแล้วครับเมื่อสันพูดจบพี่ทองกับพี่อาร์มก็มองหน้ากันโกไหนวะอาร์มพูดขึ้นอ้าวก็นี่ไงครับก็มันมากับพวกพี่ๆไม่ใช่เหรอครับพี่ทองกับพี่อาร์มหันหลังกลับไปมองทั้งสองแทบช็อกครับเพราะว่าที่เบาะหลังนั้นมีคนนั่งอยู่2 คน1คือไอ้สันอีก1มาจากไหนไม่รู้เห็นไอ้สันบอกว่าชื่อโกพี่ทองเหวี่ยงรถลงจอดข้างทางโดยอัตโนมัติด้วยความลืมตัวเพราะขับรถมาค่อนคืนแล้วเพิ่งจะเห็นโกนั่งอยู่ข้างๆของสันเมื่อกี้เองเมื่อจอดรถพี่ทองกับพี่อาร์มก็ถามขึ้นเกือบพร้อมกันว่าขึ้นมาตอนไหนไอ้น้องพร้อมกับมองหน้าไอ้โกที่จ้องมองพวกเขาอยู่ด้วยสายตาอันเศร้าส้อยเหลือเกินขึ้นมาพร้อมกับสันครับเขาตอบแค่นี้แล้วก็เงียบไปพี่ทองกับพี่อาร์มมองหน้ากันแล้วก็ออกรถเพราะว่าไหนๆก็จะถึงบ้านมันอยู่แล้วแต่ก็แอบทอดถอนใจเหมือนกันเพราะคิดย้อนหลังไปตอนสันขึ้นมาบนรถพวกเขาทั้งสองก็ไม่เห็นโกขึ้นมาบนรถแต่อย่างใดเมื่อขับรถมาได้ 2-3 โลมองเห็นหมู่บ้านข้างหน้าและบ้านหลังหนึ่งมีคนมากมายเหมือนมีงานอะไรมีแสงไฟสว่างไปทั่วแต่พี่ทองกับพี่อาร์มก็คิดว่าคงจะเตรียมงานฉลองปีใหม่แน่ๆขณะที่กำลังคิดอยู่เพลินๆโกก็พูดขึ้นว่าจอดข้างหน้าเลยครับเมื่อจอดรถโกก็ลงจากรถก่อนลงจากรถเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณพี่ทองและพี่อาร์มพี่ทองและพี่อาร์มยกมือไหว้ตอบแล้วพี่ทองก็พูดขึ้นว่าโชคดีปีใหม่นะไอ้น้องโกไม่ตอบแต่มองหน้าพี่ทองและพี่อาร์มพยักหน้าน้อยๆแล้วก็ลงจากรถไปเมื่อโกลงจากรถไปแล้วพี่ทองก็ออกรถเพื่อมุ่งหน้า
จุดหมายปลายทางบ้านเกิดเมืองนอนของตนครับพี่ทองขับรถไปได้ประมาณ2 โลกว่าสันก็พูดขึ้นว่าพี่ทองครับไอโกมันลืมของไว้ครับพี่ทองเลยถามมันไปว่ามันลืมอะไรเหรอกล่องพี่กล่องกระดาษใบหนึ่งไม่รู้ข้างในเป็นอะไรแต่ตอนนั่งมาเห็นมันกอดมาตลอดทางเลยนะพี่ทองกับพี่อามมองหน้ากันเพราะยังติดใจอยู่ว่าทำไมเขาทั้งสองคนไม่เห็นไอ้โกเลยตั้งแต่มันขึ้นรถมารู้ว่ามันมาด้วยก็ตอนจะถึงบ้านมันแล้วพี่ทองตัดสินใจเลี้ยวรถกลับไปที่ไอ้โกลงจากรถกะว่าจะถามคนแถวนั้นว่าบ้านไอ้โกอยู่ไหนก็น่าจะรู้ได้ไม่นานพี่ทองก็มาจอดรถอยู่หน้าบ้านงานและทั้ง3ก็เดินเข้าไปที่บ้านงานเพื่อถามหาบ้านของไอ้โกไอ้สันเป็นคนถือกล่องกระดาษใบไม่ใหญ่มากกว้างศอกยาวคืบใบนั้นลงมาด้วยเมื่อเดินเข้าไปในบ้านงานจึงรู้ว่ามันเป็นงานศพอย่างแน่นอนเมื่อก้าวผ่านประตูเข้าไปได้2-3 ก้าวก็มีผู้เฒ่าชายหญิงเดินออกมาต้อนรับพร้อมกับพูดขึ้นว่ามางานศพเหรอทั้ง3มองหน้ากันแล้วก็ถามลุงกับป้า2 คนนั้นไปว่าผมมาหาโกครับมันติดรถผมมาจากโคราชมันลืมของไว้ผมจะเอาของมาคืนให้มันครับเมื่อผู้เฒ่าทั้ง2ได้ฟังก็มองหน้ากันแล้วก็เชิญทั้ง3เข้าไปนั่งให้คนหาน้ำหาท่ามาให้กินแล้วก็นั่งลงข้างๆ3 หนุ่มแล้วก็พูดว่าโกไหนล่ะแล้วของที่ลืมไว้อยู่ไหนเมื่อผู้เฒ่าพูดจบสันก็ยื่นกล่องที่มันถือมาด้วยซึ่งแพ็คห่ออย่างดีหน้ากล่องมีชื่อนายโกพัสนามสกุลจุดอยู่ด้วยเมื่อผู้เฒ่าจ้องมองกล่องอยู่สักพักก็ร้องไห้โฮออกมาพร้อมกันทั้ง2 คนแล้วก็พูดทั้งน้ำตาว่าไอ้โกมันมากับพวกคุณหรือพี่ทองกับพี่อามตอบเกือบพร้อมกันว่าครับแล้วผู้เฒ่าก็ให้คนเอามีดมากรีดกล่องเปิดออกปรากฏว่าข้างในมีรูปของไอ้โกอยู่ในกรอบเป็นรูปตอนมันไปเที่ยวยืนยิ้มปลออยู่แล้วก็มีกล่องเล็กๆเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงพอเปิดดูจึงรู้ว่าข้างในเป็นแหวนทองน่าจะหนัก1 บาทและสร้อยทองซึ่งน่าจะหนัก2 บาทได้ข้างๆกล่องมีซองสีน้ำตาลพอแกะออกดูในซองนั้นมีเงินอยู่เกือบ 40,000 บาทครับผู้เฒ่าทั้ง2ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นแล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่พาไอ้โกมาบ้านนะ3 หนุ่มทำหน้างงๆแล้วก็ถามไปว่าแล้วโกเขาอยู่ไหนหรือลุงผู้เฒ่าทั้ง2จับแขนพี่ทองแล้วพาเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ยกมือขึ้นชี้ให้ดูว่าโกอยู่ไหนมือที่จับแขนพี่ทองอยู่นั้นสั่นระริกพร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรากออกมาเกินจะกั้นไว้เมื่อพี่ทองพี่อามและสันมองไปตามมือของผู้เฒ่าที่ชี้ให้ดูทั้ง3ก็แทบจะเข่าซุดลงกับพื้นเพราะไอโกที่ผู้เฒ่าชี้ให้ดูมันอยู่ในรูปและรูปนั้นก็เป็นไอโกอย่างแน่นอนที่สำคัญมันเป็นรูปตั้งอยู่ข้างโลงศพถ้าเป็นรูปที่ตั้งไว้ข้างโลงศพก็แสดงว่าเจ้าของรูปนอนอยู่ในโลงอย่างแน่นอนทั้ง3จุดธูปขอขมาศพซึ่งแม้ว่าจะรู้จักกันแค่เวลาไม่นานแค่ทางผ่านแต่ความรู้สึกของทั้ง3ก็ยากจะบรรยายเลยครับจุดธูปเสร็จก็ลาลุงกับป้าเพื่อเดินทางไปต่อซึ่งป้ากับลุงก็บอกขอบอกขอบใจไม่ขาดปากและอวยพรให้เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัยขณะที่ทั้ง3กำลังเดินออกมาจากบ้านทั้ง3ก็กระโดดถอยหลังร้องเฮ้ยขึ้นมาพร้อมกันด้วยความตกใจเพราะหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างหน้าของพวกเขานั้นมันไอ้โกแน่ขณะที่ทั้ง3กำลังจะใส่เกียร์หมาอยู่นั้นผู้เฒ่าทั้ง2ก็พูดขึ้นว่านั่นมันไอ้กาย
น้องชายฝาแฝดของมันทั้งสามถึงกับถอนใจออกมาแรงๆเอามือกุมอกแล้วก็รีบเดินออกไปขึ้นรถเดินทางต่อทันทีครับขับรถไปได้สักพักสันก็พูดขึ้นว่าพวกพี่ๆปล่อยให้ผมพูดกับผีอยู่ได้เป็นนาน2 นานเมื่อมันพูดจบพี่ทองก็พูดขึ้นว่าก็ข้า2 คนไม่เห็นมันนี่นาตอนแรกก็นึกว่าเองน่ะสติไม่ดีแน่ๆคุยอยู่ได้คนเดียวแล้วทั้ง3ก็หัวเราะออกมาอย่างผ่อนคลายแต่พี่ทองบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นก็ยังแปลกๆบอกไม่ถูกว่ารู้สึกอย่างไรมันปนเปกันไปหมดไม่นานไอ้สันก็บอกว่าข้างหน้าตรงแยกเสาไฟข้างหน้านั่นจอดให้ผมลงตรงนั้นก็ได้นะครับเมื่อจอดรถสันก็ยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณพี่ใจดีทั้งสองหยิบเป้เตรียมจะก้าวออกไปจากรถอามก็พูดขึ้นว่าอย่าลืมของนะเองเพราะพวกข้าจะไม่มาส่งให้แน่ๆสันก็ตอบว่าไม่ลืมครับและพี่ทองนึกยังไงก็ไม่รู้พูดขึ้นไปว่าเองเป็นคนแน่นะแล้วก็มองไปที่สันพร้อมกันทั้ง2 คนสันหยุดนั่งลงที่เดิมแล้วก็พูดขึ้นว่าคนครับถ้าผมเป็นผีผมไม่หลอกพี่ๆเหมือนไอ้โกหรอกผมจะหลอกแบบนี้พูดจบไอ้สันก็เอามือของมันมาจับที่หัวของมันทำท่าเหมือนจะยกหัวออกมาจากบ่าของมันพี่ทองและพี่อามถึงกับร้องเฮ้ยขึ้นพร้อมกันอย่างตกใจทั้งสองคิดว่าหัวของสันจะติดมือออกมาเป็นผีหัวขาดแต่ปรากฏว่าสันหัวเราะแล้วก็พูดออกมาพี่จะร้องทำไมครับผมตกใจหมดผมเป็นคนขอให้พี่ทั้งสองโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วมันก็เดินลงจากรถไปปล่อยให้พี่ทองและพี่อามมองตามหลังของมันไปอย่างหมั่นไส้อยากลงไปกระทืบซะให้หนำใจเลยเมื่อพี่ทองเล่าจบก็มือมองออกไปนอกชานบ้านทอดสายตาไปอย่างเลื่อนลอยทำให้ผมคิดได้ว่าคนที่จากบ้านไปนั้น100 ทั้ง 100ทุกคนจะต้องคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองซึ่งผมก็เคยเป็นแม้ว่าจะต้องตายไปแล้วจิตยังคงคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังไม่มีวันเสื่อมคลายเลยครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆน่ากลัวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ได้ด้วยการกดติดตามช่องไทยสารแหน่ได้ที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ